ก็วันนี้จะมาบอกเทคนิคตะไบที่ว่ามีคราบอลูมิเนียมหรือว่าคราบเหล็กซ่อนอยู่ในช่องเป็นแถบๆนะครับก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากครับสำหรับช่างไม้ทั่วไปครับใช้น้ำร้อนเลยเพื่อนๆน้ำร้อนเลยครับน้ำร้อนเลยทำแบบนี้ครับคราบก็คราบอลูมิเนียมเลยก็จะออก